คือครั้งที่1แล้วครั้งที่1จะง่ายกว่าครั้งที่2เสมอเพราะงั้นทำข้อสอบครั้งที่1ให้ได้ดีที่สุดแล้วครั้งที่1จะสอบวันที่29ตุลาถึง1พฤศจิกายนนะครับทำให้ได้เยอะที่สุดแล้วครั้งที่1สำหรับการรับตรงจะใช้คะแนนแกะแพดครั้งที่1เป็นเกณฑ์ครั้งที่2ใช้ไม่ทันนะครับเพราะงั้นทำครั้งที่1ให้ดีนะครับส่วนที่2จะเป็นการวัดศักยภาพทางวิทยาศาสตร์นะครับฟิสิกส์เคมีชีวะรวมอยู่ในนี้แล้วพ่วงด้วยดาราศาสตร์นิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆนะครับส่วนที่3แผ่น3คือความถนัดทางวิศวะสำหรับคนที่จะเรียนวิศวะต้องสอบตัวนี้นะครับแล้วใครที่ยังเรียนฟิสิกส์กับเคมีไม่จบไปเรียนให้จบนะครับเพราะว่าพื้นฐานวิศวะมันมีองค์ประกอบของฟิสิกส์คณิตเคมีอยู่ในนั้นด้วยไม่งั้นคุณไปต่อยากนะครับก่อนที่จะเรียนพื้นฐานทางวิศวะรบกวนลูกๆเรียนให้จบหรือใกล้จบก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เรียนควบคู่กันไปไม่งั้นคุณจะตามไม่ทันนะครับส่วนที่4คือวัดศักยภาพทางสถาปัตย์ที่5คือคนที่จะเรียนศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์คือพวกที่จะจบมาเป็นครูเป็นอาจารย์ต้องสอบแผ่น5นะครับแผ่น6เป็นการวัดศักยภาพทางศิลปกรรมพวกวิจิตรศิลป์พวกนี้จะใช้นะครับและส่วนที่7ก็คือการวัดศักยภาพทางภาษาต่างประเทศก็คือทางสายศิลป์เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสจีนญี่ปุ่นนะครับภาษาบาลีสันสกฤตเราคงไม่ไปตรงนั้นเนาะเราคงจบแค่จีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสก็พอละนะครับการสมัครสอบแกดแพดรุ่นนี้ครั้งที่1จะสมัครวันที่1ถึง20กันยายนนะครับและสอบวันที่29ตุลาถึง1พฤศจิกายนย้ำนะครับครั้งที่1สำคัญที่สุดแล้วก็ง่ายกว่าครั้งที่2ทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับครั้งที่2จะสมัครวันที่6ถึง25มกราคมนะครับสอบวันที่5ถึง8มีนานะครับจะมีเอกสารที่แจกวันสอบให้แต่วันกำหนดการสมัครจะไม่มีนะครับเดี๋ยวคอยตามซึ่งผมเชื่อว่าแนวกับวิชาการโรงเรียนก็คงเสริมให้ในระหว่างคาบเรียนปกติให้เด็กรู้อยู่แล้วนะครับแล้วคนที่สอบได้ก็คือเด็กม .6 เท่านั้นนะครับตั้งแต่ม .6 เท่านั้นงั้นเด็กม .6 สอบได้เด็กซิ่วก็สอบได้นะครับเราไม่ได้แข่งการสอบรับยื่นรับคะแนนรับตรงเราไม่ได้แข่งรุ่นเดียวกันนะครับเราแข่งกับรุ่นพี่ด้วยเด็กซิ่วซึ่งตอนนี้เราอยู่ม .6 เราก็จะบอกว่ามันไม่ยุติธรรมทำไมต้องให้เด็กซิ่วมาสอบแข่งกับเราไว้ลูกเราถ้าไปเรียนปี1แล้วไม่ชอบแล้วเราจะไปสอบแข่งกับรุ่นน้องเราก็จะบอกว่ามันยุติธรรมดีเพราะปีที่ผ่านมาเราไม่ชอบ มันจะมุมมองคนละมุมมองละนะครับคะแนนแกดแพดเก็บไว้ได้2ปีสอบปีนี้เราใช้ได้ถึงปีหน้านะครับเว็บไซต์สำหรับการสมัครสอบแกดแพดจะมีตัวรายละเอียดเว็บเกี่ยวกับการศึกษาซึ่งผมสรุปมาให้ทั้งหมดอยู่ในเอกสารที่แจกให้ผู้ปกครองนะครับอยู่หน้าไหนผมไม่มั่นใจลองเปิดดูนะครับแล้วก็เป็นเว็บที่ปัจจุบันลูกผมไม่อยู่ระดับมัธยมแล้วทุกวันนี้ผมยังต้องเข้าเปิดทุกวันนะครับเพื่อหาข้อมูลที่จะมาบรรยายแล้วย้ำนะครับผมไม่ใช่วิทยากรมืออาชีพแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพเป็นวิทยากรด้วยนะครับที่ทำอยู่นี่ก็เป็นด้วยผู้ปกครองเพื่อนผู้ปกครองคุยกันแล้วขอให้ช่วยก็อย่างที่บอกครับไม่รู้จะช่วยได้กี่ปีนะครับเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีไม้ต่อมาได้แล้วนะครับและผมเชื่อว่าน่าจะมีไม้ต่อจากในห้องนี้ที่ยังไม่เปิดเผยตัวแสดงตัวด้วยนะครับเผื่อรุ่นต่อไปจะได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับวิชาสอบแกดแพดก็เป็นรหัสปกติคงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกตรงนี้ต่อนะครับเป็นแค่รหัสเท่านั้นเองนะครับองค์ประกอบในการยื่นคะแนนแอดมิชชั่นจะมีอยู่9องค์ประกอบผมไม่แน่ใจว่าเอกสารท่านจะมีแจกด้วยในองค์ประกอบซึ่งสรุปเป็นให้อยู่ในหน้าเดียวเพราะงั้นบางตัวผมจะข้ามหลักๆกลุ่มวิทย์สุขภาพก็จะถูกแยกออกเป็น3กลุ่มย่อยนะครับสัตตะสหเวชกับเทคนิคจริงๆสหเวชกับเทคนิคก็คือตัวเดียวกันนะครับจุฬาธรรมศาสตร์จะใช้คำว่าสหเวชของมช.จะใช้เทคนิคการแพทย์นะครับก็คือคณะเดียวกันนะครับองค์ประกอบก็คือ
ทุกคณะนะครับองค์ประกอบก็จะใช้ GPAC คือเกรด6เทอม4 5 6 20%แล้วก็ O-NET 30%นะครับส่วนที่ต่างก็คือแกนกับแพทอยู่ที่คณะไหนจำเป็นต้องใช้ตัวไหนเป็นหลักนะครับพูดเร็วไปไหมครับนะครับกลุ่มสถาปัตย์ก็จะใช้แกด10แล้วก็แพท4นะครับความถนัดทางสถาปัตย์ 40% นะครับสายศิลป์ก็จะมาใช้กลุ่ม6เป็นหลักนะครับกลุ่มคณะบริหารคณิตศาสตร์การบัญชีการท่องเที่ยวโรงแรมเศรษฐศาสตร์นะครับก็จะแบ่งเป็น2ข้อย่อยในข้อย่อยก็จะถูกแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะครับอันแรกบริหารธุรกิจพาณิชย์บัญชีสำหรับสายวิทย์นะครับก็จะมี2แผ่น1นะครับส่วนที่2จะเป็นของสายศิลป์ก็พวกท่องเที่ยวโรงแรมหรือพาณิชยศาสตร์การบัญชีคณะอื่นๆที่มีแบ่งเป็นแยกย่อยเป็น2รูปแบบอีกบางที่บางช่วงต้องบอกบางที่บางช่วงด้วยนะครับเพราะว่าองค์ประกอบกับคุณสมบัติของแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละคณะเนี่ยบางช่วงประกาศมาไม่เหมือนกันนะครับมหาวิทยาลัยเดียวกันประกาศรับ2 ครั้งเงื่อนไขก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับงั้นต้องศึกษาเรื่องข้อกำหนดกับกติกาและเงื่อนไขการรับพวกนี้ให้ดีๆนะครับซึ่งข้อมูลจริงๆทางผมเชื่อว่าทางโรงเรียนกับทางกรรมการระดับชั้นคงอัปเดตข้อมูลที่พวกเราอยู่ตลอดนะครับบางคณะใช้แกะอย่างเดียว 50% นะครับกลุ่มที่9กลุ่มมนุษย์และสังคมศาสตร์ก็จะแบ่งเป็น2รูปแบบเป็นรูปแบบของพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งยังใช้แผ่น1ที่เป็นทางคณิตศาสตร์กับรูปแบบที่2ทางศิลปกรรมทางศิลปศาสตร์คือสายศิลป์นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนอีกส่วนที่ใช้แกะเพียวๆ 50% กับส่วนที่ใช้แกะแค่ 30%แล้วก็เป็นวิชาเลือกสอบที่เป็นศิลป์ภาษาฝรั่งเศสจีนญี่ปุ่นอีก 20% แล้วแต่คณะแล้วแต่ช่วงที่เขายื่นนะครับสำหรับเว็บไซต์การคัดเลือกเข้า admission ก็คือ www.cus.or.th นะครับก็คือเรียกสั้นๆว่าครูแอดนะครับในเอกสารที่แจกให้ก็จะมีกำหนดการเลือก admission ของรุ่นนี้นะครับจะขายระเบียบการที่6 ถึง 17 พฤษภาคม ปี 59นี่คือประมาณการนะครับเดี๋ยวทุกปีน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับแล้วรับสมัครก็จะประมาณ 10 ถึง 17 พฤษภาคมดูไว้นะครับแต่ไม่อยากให้ใช้เราคงไม่ไปถึง admission กันเนาะคงจบที่โควต้ากันรับตรงให้หมดละนะครับแล้วสุดท้ายวันที่จะประกาศผล admission ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมก็คือผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันสิทธิ์ในระบบ admission แล้วเคล็ดลับการเลือก4 อันดับคือง่ายๆ4 คณะต้องสอบในกลุ่มวิชาเดียวกันนะครับเอาคณะที่ชอบที่สุดไม่ต้องสนใจคะแนนนะครับหลักๆเอาคณะที่อยากเรียนเอาลูกอยากเรียนนะครับไม่ใช่แม่กับพ่ออยากเรียนเอาคณะที่ลูกอยากเรียนที่สุดไว้อันดับ1นะครับส่วนอันดับ2อันดับ3อันดับ4ก็แล้วแต่ตามคะแนนเลือกออกมาเพราะถ้าเราไปเรียนตามคะแนนแล้วคณะที่ชอบเราไปอยู่อันดับ2หรืออันดับ3เกิดคะแนนเราถึงติดอันดับ1มันไม่ใช่คณะที่เราชอบแต่คะแนนเราถึงไงนะครับเพราะงั้นการเลือกคณะอันดับ1ขอให้เป็นคณะที่ลูกเราชอบที่สุดแล้วอยากเรียนที่สุดไว้อันดับ1ไม่ต้องสนใจคะแนนนะครับนี่คือวิธีการเลือกซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวตรงนี้เชื่อว่าทางแนะแนวคงมีการคุยรายละเอียดวิธีการเลือกคณะกับเด็กอีกครั้งหนึ่งซึ่งนู่นนะปีหน้านะยังไม่ต้องถึงปีหน้านะครับตัวอย่างคะแนนจริงๆคะแนนเพิ่งออกเมื่อวานนะครับผมทำไว้แล้วจะอยู่อีกหน้าหนึ่งตัวนี้เป็นคะแนนเก่าของปีที่ผ่านมานะครับทันตะสูงสุดประมาณ 22,000 ปีนี้กลุ่มวิศวสุขภาพคะแนนขึ้นหมดนะครับคะแนนวิศวะจุฬาขึ้นนิดหน่อยคะแนนสายศิลป์ตกลงนิดหน่อยนะครับหลักๆคะแนนขึ้นนะครับสรุปขั้นตอนเส้นทางการยื่น admission นะครับอันแรกก็คือ
ศึกษาคุณสมบัติและเกณฑ์ต่างๆนะครับอันที่2คือสมัครสอบแกะแพทต้องสมัครเองนะครับอันที่3สอบ O-NET ที่โรงเรียนสอบให้และตั้งใจสอบให้ได้คะแนนดีๆผมเล่าให้ฟังนิดนึงปีนี้การสอบแพทย์สรวขั้นที่1ของคณะแพทย์มช.ปัจจุบันคนที่จะจบแพทย์ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพและต้องสอบ3ระดับคือสรว1 2 3นะครับขั้นที่1จะสอบตอนปี3ปีนี้ข้อมูลที่ได้คือมช.ไม่ผ่าน6คนปี1นะครับปี3นะครับสอบขั้นที่1ไม่ผ่าน6คนเกิดอะไรขึ้นครับ4คนไม่ผ่านจริงๆคือคะแนนไม่ได้1คนจ่ายเงินไม่ทันชีวิตเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครับเรียนแพทย์นะครับแต่1คนจ่ายเงินไม่ทันสมัครแล้วจ่ายเงินไม่ทันอีก1คนที่6อาหารเป็นพิษมาถึงสนามสอบแล้วปวดท้องไม่ไหวจริงๆทำไงครับพลาดอย่างไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนี่นักศึกษาแพทย์นะครับยังเจอกันแบบนี้แล้วพวกเราตามติดเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับนั่นคือสำคัญสมัครสอบให้ทันจ่ายเงินให้ครบและอย่าลืมตื่นไปสอบแล้วไปหลับที่สนามสอบก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราได้เข้าไปสอบนะครับแล้วยื่นแอปพลิเคชันก็คือหลังจากมีคะแนนครบทุกองค์ประกอบก็ยื่นคะแนนตามกำหนดเวลาให้ทันนะครับสมัคร10 ถึง 17ประมาณนะครับ10 ถึง 17พฤษภาคมแล้วหลังจากนั้นก็รอผลประกาศก็ประมาณวันที่5 มิถุนายน ปี 59สำหรับคณะที่ไม่มีในระบบโควต้ากับระบบรับตรงที่เราจะเป็นต้องยื่นแอปพลิเคชันก็ยื่นแอปพลิเคชันไปแล้วรอผลนะครับส่วนที่เหลือขอให้ติดโควต้ากับรับตรงให้หมดนะครับสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอย่างที่คุยมาตั้งนานแล้วทำยังไงเราจะเข้ามหาวิทยาลัยได้ก่อนยื่นคะแนนแอปพลิเคชันเส้นทางลัดจริงๆอย่าเรียกว่าเส้นทางลัดเลยฮะของเราคือเส้นทางหลักนะครับเนาะโควต้าตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจเขียนให้ผิดนะครับข้อสอบภาษาไทยถ้าถามโควต้าไม่มีไม่โทรนะครับตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับลืมแก้ทุกทีพอบรรยายทีไรเพิ่งนึกได้ว่าลืมเอาไม่โทรออกนะครับก็เป็นการเตือนให้เรารู้ว่าถ้าข้อสอบภาษาไทยถามโควต้าสะกดยังไงอย่าเผลอเติมไม่โทรไปนะครับฝากบอกลูกนะครับไม่ต้องบอกตัวเรานะครับเส้นทางลัดในการเข้ามหาวิทยาลัยก็คือโควต้าสอบตรงโครงการพิเศษทุนแล้วก็อื่นๆแล้วแต่จะตั้งชื่อเด็กดีมีที่เรียนโครงการทายาทเกษตรกรโครงการร้านยาคุณภาพมันเยอะฮะแล้วแต่จะตั้งชื่อโครงการนะครับในระบบรับตรงสิ่งที่จะตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Clearing House นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบตรงสอบชิงทุนโควต้าโครงการพิเศษนะตัวนี้โควต้าผมเอาไม่โทรออกนะครับเมื่อกี้ลืมจริงๆ Clearing House คืออะไรครับที่ผ่านมาพวกเราคงเคยได้ยินเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วทำไมเด็กบางคนมันเก่งจังสอบได้17ที่สอบได้13แห่งและมีเงินจ่ายค่าที่นั่งจองที่นั่งมันหมดเลย17ที่13ที่9ที่7ที่5ที่นะครับทำให้ยอดรับในระบบแอดมิชชั่นมันหายไปเพราะเด็กกลุ่มนี้ไปจองสิทธิ์ที่นั่งเอาไว้ทั้งที่สอบได้ทั้งหมดเลยมีตังค์จ่ายที่นั่งก็จองไว้ก่อนนะครับระบบ Clearing House เลยเกิดขึ้นเมื่อปี 2555 นะครับรุ่นลูกผมเป็นรุ่นแรกที่มีระบบ Clearing House รุ่นนี้ก็รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกที่ O-NET เหลือ5วิชานะผมพยายามบอกว่าเราจะเป็นรุ่นแรกเสมอสำหรับการศึกษาในระบบการศึกษาของประเทศไทยและเราโชคดีที่เราเป็นรุ่นแรกที่ O-NET เหลือ5กลุ่มสาขานะครับClearing House ความสำคัญของมันอยู่ที่ยกตัวอย่างที่เด็กเมื่อกี้นะครับเด็กคนเมื่อกี้สอบได้17ที่
แต่ความสามารถของเด็กยังไงเขาก็เรียนได้ที่เดียวครับใช่ไหมฮะเขาก็ต้องไปเรียนที่เดียวและ16ที่ที่เหลือทำไงเขาจ่ายที่นั่งไปแล้วระบบ Clearing House จึงเกิดขึ้นตรงนี้เพราะเด็กจะต้องยืนยันสิทธิ์ว่าจะเรียนที่ใดที่หนึ่งเพียงที่เดียวจะทำให้16ที่ที่เหลือถูกตีกลับคือถูกไปบวกกับในระบบ Admission เพิ่มอีก16ที่นั่งทำให้เวลายื่นคะแนน Admission มีที่นั่งเพิ่มขึ้นอย่างที่ได้ข่าวปีนี้จุฬาคณะวิศวะทีแรกประกาศรับประมาณ100 กว่าคนแต่พอมีการสละสิทธิ์ทำให้จุฬารอบรับตรงวิศวะรับเพิ่มมาอีกเป็น1,000 กว่าคนรวมทุกคณะแล้วนี่คือผลจากการใช้ระบบ Clearing House นะครับทำให้คนที่มีฐานะดีจองที่นั่งไว้17ที่ก็ต้องเป็นมอบทุนสนับสนุนทางการศึกษาให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆไปแทนนะครับก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะครับงั้นการสอบตรงรับตรงการโควต้าหรือชื่ออื่นๆเนี่ยต้อง Clearing House แล้วตัดสิน Admission และเลือกได้1 โครงการนะครับเริ่มใช้ปี 55นะครับกลุ่มมหาวิทยาลัยในระบบรับตรงจะมีอยู่3 กลุ่มหลักก็คือกลุ่มที่เข้าร่วม Clearing House กลุ่มที่ไม่เข้าร่วม Clearing House แต่ตัดสิน Admission ด้วยอย่างเช่นพวกโครงการพิเศษอย่างเช่นทุนพสวทที่เด็กที่ลูกเราจะสอบพวกนี้ครับถ้ายืนยันสิทธิ์ว่าจะเรียนทุนพสวทก็ต้องเซ็นใบสละสิทธิ์การยื่น Admission แต่ไม่พอมีที่เรียนชัดเจนแล้วนี่ครับส่วนที่3คือกลุ่มมหาวิทยาลัยที่ไม่ร่วม Clearing House และไม่ตัดสิน Admission หลักๆจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแล้วก็โครงการภาคพิเศษภาคสมทบพวกนั้นนะครับกลุ่มที่เข้าร่วม Clearing House เนี่ยการรับเข้าก็จะมีข้อสอบประเภทจัดสอบเองใช้แกะแพดหรือใช้9 วิชาสามัญนะครับสอบได้ตกลงว่าเอายืนยันสิทธิ์ประมาณ 26-29 เมษายนเลือกได้แค่1 โครงการแล้วก็ตัดสิน Admission นะครับและมีสิทธิ์ยื่นมีสิทธิ์เลือก3 ครั้งเอาไม่เอาพอแล้วนะครับถ้าเอาไม่เอาหมดแล้วนะครับ4 ครั้งแล้วเพราะงั้นครั้งที่3สำคัญที่สุดแล้วรหัส Clearing House อย่าให้ใครนะครับอย่าให้ใครรู้นะฝากบอกลูกอย่าให้เพื่อนรู้นะเดี๋ยวเพื่อนมันเจตนาดีกลัวเราไม่ไปอยู่เรียนเป็นเพื่อนมันไม่ยื่นคะแนน Admission เพราะมันสละสิทธิ์ให้เราซะงั้นนะครับมีนะครับและมีทุกปีกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่เข้าร่วม Clearing House แต่ร่วมตัดสิน Admission อาจจะออกข้อสอบเองหรือใช้แกะแพดหรือใช้9 วิชาสามัญและยืนยันสิทธิ์กับทางมหาวิทยาลัยในระยะเวลาที่กำหนดนะครับถ้าไม่ยืนยันก็เหมือนการสละสิทธิ์แล้วก็เราสามารถไปยื่นคะแนน Admission ได้นะครับกลุ่มที่3ผมโดนข้างหน้าว่าแน่เลยครับถ่ายไม่ทัน ผมคิดเร็วเกินนะฮะกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ไม่เข้าร่วม Clearing House แล้วก็ไม่ตัดสิน Admission นะครับหลักๆก็จะเป็นโครงการภาคพิเศษภาคสมทบมหาวิทยาลัยเอกชนถามว่าภาคพิเศษภาคสมทบต่างกับปกติยังไงครับต่างกันตรงค่าเทอมครับการเรียนการสอนเหมือนกันครับแต่ภาคพิเศษอาจจะเรียนวันธรรมดาตอนเย็นหรือเรียนเสาร์อาทิตย์ศักดิ์และสีในการจบมหาวิทยาลัยเหมือนกันเพราะในใบประกาศใบจบเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าคุณจบคณะนี้วงเล็บภาคพิเศษภาคสมทบไม่มีนะครับคุณจบคณะนี้ก็คือคณะนี้เพียงแต่คุณได้สิทธิพิเศษในการจ่ายค่าเทอมมากกว่าภาคปกติเท่านั้นเองนะครับภูมิใจนะภูมิใจ นะครับหลักๆอีกตัวหนึ่งที่สายวิทย์นะครับอย่างที่บอกสายศิลป์มีข้อมูลการสอบตรงค่อนข้างน้อยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับสายวิทย์อีกตัวหนึ่งสำหรับเด็กที่จะสอบแพทย์ทันตะเราต้องสอบกสพทนะครับไม่ได้สอบกสพทนะครับเป็นการยื่นคะแนนผ่านกสพทกลุ่มสถาบันแพทย์สิ่งที่ต้องสอบมีอยู่2 ส่วนส่วนแรกมี3 ส่วนนะครับโทษทีแต่ O-NET ส่วนแรกคือต้องสอบแต่ไม่ใช้
ดูอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้ดูว่า5กลุ่มสาระคะแนนรวมเกิน 60% หรือเปล่านะครับที่ผ่านมามีนะครับสอบได้แพทย์ศิริราชแพทย์จุฬาสอบแล้วยืนยันแล้วแต่ประกาศคะแนนโอเน็ตไม่ถึง 60% หลุดครับเพราะเงื่อนไขคือต้องทำโอเน็ตกลุ่ม5กลุ่มสาระให้ได้ 60% ขึ้นไปมีนะครับผมบอกว่าคะแนนมันทิ้งไม่ได้การสอบทุกตัวสำคัญนะครับส่วนที่2สามัญ7วิชาผมไม่ใช่9วิชานะครับเพราะว่าไอตัวที่เพิ่มมาคือวิทย์กับศิลป์วิทย์กับคณิตของสายศิลป์ไม่ใช้อยู่แล้วเราสอบแค่7ตัวเหมือนเดิมในส่วนของกสพทผมเลยยังใช้ว่า7วิชานะครับฟิสิกส์เคมีชีวะแยกสอบนะครับเป็นอย่างละชุดแต่เอาคะแนนมารวมกันคิดเป็น 40% คณิต20ภาษาอังกฤษ20ไทยกับสังคมอย่างละ10นะครับจาก100ทอนเหลือ 70% นี่คือส่วนที่2ส่วนที่3คือวิชาเฉพาะแพทย์จะถูกแยกย่อยเป็น3ส่วนหลักนะครับอันแรกคือการทดสอบศักยภาพทางการเรียนรู้ตัว Aptitude Test ข้อสอบมีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปติวได้เรียนเสริมได้ถ้ามีเวลาส่วนที่2คือการจับใจความคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงเรียนได้เสริมได้มีข้อสอบเยอะแยะนะครับไปลงสนามไหนก็มีให้ติวส่วนที่3แนวคิดทางจริยธรรมทางการแพทย์ถ้าถามผมไม่แนะนำให้ไปติวพาร์ทนี้นะครับไม่แนะนำให้ไปติวเพราะบางคนติวแล้วเน่าอ่ะบางคนติวแล้วเน่านะฮะโดยเฉพาะเด็กซิ่วปีที่ผ่านมาเนี่ยไอตอนอยู่ม.6 ปีแรกที่สอบได้ไม่ไปติวพาร์ทนี้ทำคะแนนได้ดีพอปีต่อมาเป็นติวคะแนนดิ่งนะเพราะงั้นพาร์ทนี้จริงๆอย่างที่บอกมีตัวอย่างข้อสอบไหมก็พอมีบ้างและลองศึกษาข้อกฎหมายกับจริยธรรมทางการแพทย์ดูลองอ่านเองก็ได้ข้อสอบพาร์ทนี้เนี่ยจะเป็นการวัดความเป็นธรรมชาติของตัวผู้สอบนะครับอย่างที่บอกพยายามบอกว่าตอบให้เหมือนคนตอบให้เป็นคนธรรมดาอย่าตอบให้เป็นเทวดาบนนางฟ้าช่วยได้ช่วยไม่ได้ก็คือช่วยไม่ได้ตอบให้เป็นกลางๆนี่คือข้อสอบพาร์ทนี้ครับนะครับคิดเป็น 30% จุฬารับตรงปกติจุฬาจะมีอยู่2โครงการนะครับรับตรงปกติกับรับตรงแบบพิเศษไม่ใช่รับตรงไม่ปกตินะครับรับตรงแบบปกติกับรับตรงแบบพิเศษแล้วปีนี้เป็นปีแรกที่จุฬายกเลิกการสอน CU Sci คนที่จะเข้าคณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาไม่มี CU Sci ให้สอบแล้วนะครับปีที่แล้วผมยังแนะนำว่าให้ไปสอบ CU Sci ซะสำหรับคนที่จะสอบแพทย์จุฬาทหารอากาศเพราะว่าแพทย์จุฬาทหารอากาศเป็นข้อสอบ up level up จาก CU Sci แต่ปีนี้ไม่มี CU Sci ให้ลองแล้วก็ไปหาข้อสอบเก่า CU Sci มาลองสอบดูสำหรับคนที่จะไปสอบแพทย์จุฬาทหารอากาศนะครับเพราะจุฬายกเลิกการสอบ CU Sci ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับงั้นการยื่นรับตรงของจุฬาภาครับตรงแบบปกติก็จะใช้คะแนนแกะแผนกับ9วิชาสามัญแล้วแต่คณะรอดูประกาศของจุฬาอีกทีนะครับนี่เป็นตัวอย่างคณะคณิตศาสตร์การบัญชีวิธีรับตรงปกติใช้เกรด5เทอม4 5 6เทอมต้นไม่ต่ำกว่า 3.00 ใช้แกะแผนครั้งที่1คือสอบวันที่29ตุลาถึง1พฤศจิกาเท่านั้นวงเล็บย้ำนะครับเท่านั้นนะครับหลักสูตรบัญชีและหลักสูตรบริหารธุรกิจใช้แกะ50แผน1 50นะครับหลักสูตรสถิติใช้แกะ40แผน1 30แผน2 30นะครับคะแนนรวมต้องมากกว่า 50% นะครับอย่างที่บอกทำคะแนนให้ดีที่สุดหลังจากมีคะแนนแล้วค่อยมาว่ากันว่าเราจะยื่นอะไรดีนะครับนี่เป็นปฏิทินสอบของจุฬาในเว็บจุฬาผมไม่แน่ใจมีพวกคอมมีหรือเปล่าครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวก CU10 แล้วก็ CUAT แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้ CU10 ที่จะมาสอบที่มงฟอร์ดเดือนกรกฎาคม
รับสมัครแล้วหน้าเว็บมงฟอร์ดถึงวันที่ 30 มิถุนายนถ้าจำไม่ผิดสอบวันที่ 7 หรือวันที่ 10 กรกฎาคมผมจำวันไม่ได้นะครับแต่สมัครหน้าเว็บมงฟอร์ดถึงวันที่ 30 มิถุนายนไปสอบ CUTEP ซะนะครับเพราะใครจะเข้าจุฬานะครับสุดท้ายก็ต้องไปสอบ CUTEP ให้ได้เกิน 400 คะแนนอยู่ดีเพราะถ้าคุณสอบไม่ถึง 400 คุณก็ต้องไปเรียนเสียตังค์เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับเพราะงั้นCUTEP มาจัดสอบถึงมงฟอร์ดแล้วปีละ 2 ครั้งหลักๆก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์กับกรกฎาคมปีนี้จะมาสอบกรกฎาคมนะครับแล้วก็จะสอบอีกทีตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็สอบซ้ำคนที่จะเข้าจุฬาเอาให้เกิน 400 จะได้ไม่ต้องไปสอบใหม่นะครับเมื่อกี้คุยเรื่อง 9 วิชาสามัญนะครับ 9 วิชาสามัญเป็นข้อสอบรับตรงร่วมก็คือข้อสอบกลางนะครับที่เพิ่มมาคือวิทย์กับศิลป์แล้วอย่างที่บอกรุ่นเราเป็นรุ่นแรกอีกแล้วเรื่องที่ 2คือจาก 7 วิชาปรับเป็น 9 วิชานะครับไปลดโอเน็ตเหลือ 5 กลุ่มสาระแล้วมาเพิ่ม 7 วิชาเป็น 9 วิชานะครับก็คือเพิ่มวิทย์กับคณิตของสายศิลป์นะครับเนื้อหาครอบคลุมม .4 ถึงม .6 มั้งนะฮะบางวิชาก็ออกเกินเนื้อหานะครับมี 5 ตัวเลือกให้ทำ1 ชั่วโมงครึ่งฟิสิกส์มี 25 ข้อข้อละ 4 คะแนนเคมีมี 50 ข้อไทย 50 ข้อสังคม 50 ข้อชีวะ 100 ข้อนะครับภาษาอังกฤษประมาณ 68 หรือ 86 ข้อจำไม่ได้นะครับประมาณนี้ให้เวลาชั่วโมงครึ่งทำไม่ทันรับรองทำไม่ทันบางวิชานะครับเอาง่ายๆชีวะ 100 ข้อ90 นาทีข้อหนึ่งใช้เวลาไม่ถึงนาทีไหมคุณอ่านปุ๊บต้องตอบปั๊บอ่านปุ๊บตอบปั๊บอ่านตอบปั๊บซึ่งยากครับนะครับฟิสิกส์25 ข้อหนึ่งประมาณสัก3 นาทีกว่านะครับบางข้อนะครับครึ่งชั่วโมงยังทำไม่ได้เลยไม่ต้อง3 นาทีกว่านะครับคณิตประมาณ45 ข้อนะครับตัวอย่างข้อสอบพวกนี้มีอย่างที่บอกผมมีตัวอย่างข้อสอบพวกนี้บางส่วนมีเฉลยให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะฝากทางกรรมการจริงๆฝากกรรมการบางท่านไปแล้วด้วยก็คงจะกระจายให้กับผู้ปกครองกับเด็กนะครับ9 วิชาต้องสอบทุกคนไหมต้องสอบทุกวิชาหรือเปล่าไม่จำเป็นครับก็ไปดูคุณสมบัติของแต่ละมหาวิทยาลัยแล้วแต่คณะว่าเขาใช้ตัวไหนแต่ถามว่าควรสอบไหมสายวิทย์ก็สอบให้ครบทั้ง 7 วิชาเลยครับเรียนมาตั้ง3 ปีไม่สอบทำไมเสียค่าติวไปตั้งเยอะสอบเถอะสายศิลป์ก็สอบแค่5 วิชาสอบนะครับใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งแต่สอบไว้ก่อนแล้วถ้าจำเป็นต้องใช้มันจะได้มีให้ใช้นะครับเพราะถ้าไม่สอบแล้วมันจำเป็นต้องใช้มันไม่มีให้ใช้นะครับรูปแบบรับตรงแบบที่1โควต้ารับตรงมหาลัยออกข้อสอบเองสอบสัมภาษณ์พอร์ตโฟลิโอจำเป็นสำหรับเด็กสายศิลป์นะครับพวกจะเข้านิเทศมนุษย์สถาปัตย์วิจิตรศิลป์สังคมศาสตร์นิเทศอักษรพวกนี้พอร์ตโฟลิโอจำเป็นเพราะบางที่บางมหาวิทยาลัยพอร์ตโฟลิโอรอบสัมภาษณ์มีคะแนนนะครับเพราะงั้นม .6 ตอนนี้ใครยังไม่เก็บไปถึงลูกนะครับใครยังไม่เก็บก็บอกลูกว่าอยู่ที่ไปถามลูกครับว่าผลงานอยู่ที่ไหนแล้วก็ช่วยลูกเก็บก่อนก็ได้นะครับช่วยลูกเก็บช่วยกันหน่อยนะครับอย่างเช่นมช.นะครับนี่ผมยังไม่ได้แก้นะครับเราจะสอบวันที่12 ถึง 13 ธันวาคมทีนี้แก้ไม่ทันทีนี้ยอมรับว่าแก้ไม่ทันไม่เป็นไรครับในเอกสารมีแจกให้แล้วนะครับสมัครก็น่าจะเป็นประมาณกลางสิงหานะครับแล้วเท่าที่รู้คือวันที่ 6 กรกฎาคม6 กรกฎาคมผอ.สดส.อาจารย์ทศพรจะมาโรงเรียนเพื่อให้ความรู้กับข้อมูลเรื่องการสอบโควต้ากับโครงการพัฒนาชุมชนและโครงการอื่นๆอีกมากมายของมช.ให้เด็กมงฟอร์ดกับผู้ปกครองที่สนใจบางท่านถ้ามีเวลา